ชาลาสุจิปุริโอเค มื้ออื่นมงคุณกับพอจะไปวัดฉะนั้นมื้อนี้พวกเขาจะมาสอนมงคุณเฮ็ดหมักเบงกันหมากเบงของแท้จะเฮ็ดด้วยใบตองหรือว่าใบกล้วยหั่นแหละแต่ตัวนี้พวกเขาใส่เจี้ยเพื่อทดลองฝึกแอบเบิ่งก่อน Step 1 ขั้นตอนที่ 1 การเกียม วัสดุและอุปกรณ์ เจี้ยกะลาเฟอร์มีตัดและมือขั้นตอนที่ 2 พับเจี้ยครึ่งหนึ่งเพื่อแบ่งและตัดขั้นตอนที่ 3 เอาเจี้ยครึ่งหนึ่งที่ตัดออกมามือตะกี้มาพับครึ่งอีกแล้วเฮ็ดเป็นจ้วยฮู้แม่นบ่ว่าเฮาสามารถหยุดวิดีโอและรีวิวกลับคืนได้ถ้าบ่ทันเมื่อพับได้เป็นคือจ้วยกะแล่มแล้วก็ใส่กะลาเฟอร์หนีบเลยสมัยก่อนก็เจ้าบ่ได้ใส่กะลาเฟอร์หนีบเด้ก็เจ้าใส่ไม้เพื่อหนีบใบตองให้ติดกันเอาเจี้ยแผ่นไม้มาขั้นตอนที่ 4 คือพับเจี้ยไม้ตัวนี้แบ่งเป็น4ส่วนนับเบิ่ง1 2 3 4 5ครบ4ส่วนบ่เมื่อครบ4ส่วนแล้วก็ตัดออกเป็น4แผ่นเลยเอาแผ่นหนึ่งจาก4อันมาพับครึ่งแล้วตัดจังได๋เมื่อยบ่พอต่อไปจะต้องเฮ็ดเพิ่มอีก12อันถ้าเมื่อยก็หยุดวิดีโอไปหากินน้ำกินนมเย็นๆก่อนเด้อขั้นตอนที่เท่าใดแล้วก็ค่อยจื้อบ่ได้เอาเจี้ย1แผ่นจาก12แผ่นที่เจ้ามีมาพับครึ่งแล้วเฮ็ดเป็นรูป3แจคือลูกธนูแต่ห้ามเอาไปยิงใส่หมู่เฮ็ดลูกธนูสามเหลี่ยมออกมา12อันเพราะว่าเฮ็ดเจี้ยไว้ก่อนอันนั้น12อันก็ต้องเฮ็ดรูป3แจ12อันนับเบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้วบ่ขั้นตอนต่อไปแม่นเอาสามเหลี่ยมลูกธนูจาก12อันที่เฮาเฮ็ดมาอันนึงมาแปะใส่จ้วยกระแล่มที่เฮ็ดไว้ตอนทำอิฐโดยที่ให้ปลายแหลมของสามเหลี่ยมลูกธนูอยู่ห่างจากปลายแหลมของจ้วยกระแล่มประมาณ1ข้อนิ้วแล้วก็หนีบกะลาเฟอร์แกะขั้นตอนต่อไปก็เฮ็ดแบบคล้ายๆกันแต่เฮ็ดอยู่อีกฝากหนึ่งที่ตรงกันข้ามจากสามเหลี่ยมลูกธนูที่เฮาหนีบในตอนทำอิฐหนีบกะลาเฟอร์ใส่มันชะแคบจากนั้นก็เอาสามเหลี่ยมลูกธนูที่ยังเหลือมาเน็บใส่สามเหลี่ยมที่เฮาหนีบไว้ก่อนนะนี่เรียงกันลงมาใส่กะลาเฟอร์หนีบชะแคบโอ้ยเนาะตั้งมันบ่ซื้อบ่เที่ยงนี่เอามีดตัดมาตัดเล็มๆอยู่ปากจ้วยเพื่อเฮ็ดให้มันสามารถตั้งลงซื้อได้ จ
ลองตั้งเบิ่งว่ามันตั้งชื่อคือต้นคริสต์มาสแล้วบ่ตั้งได้ชื่อดีหลายซานตาคลอสถึกใจ เมื่อสังเกตเบิ่งพื้นของจวยแล้วมันยังบ่รูดตุติบ่งามเทื่อให้นำเอาเจี้ยมาพับแล้วตัด เพื่อมาหุ้มอ้อมให้สวยงาม ใส่กะลาเฟอร์หนีบแซะแคบสะแคบใส่มีตัดเล็มพื้นให้เพียงซื่อสุดท้ายเฮาก็เอาเศษเจี้ยสีขาวน้อยมาประดับให้เป็นคือดอกไม้ขาว จังใดโอเคบ่เข้าใจบ่เฮ็ดได้บ่ลองเฮ็ดใหม่อีก1 2 3 4 5 6 10 อันก็ได้เด้อถ้าเห็นแม่เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้านคนเดียวเมื่อยๆหันนักเรียนก็ช่วยแม่เฒ่าเฮ็ดได้เด้อ เอาเรื่องอะไรมันติดตลกทึบ Salah. Suci puli.